ตัวกินมดนี่ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่เกาะไว้นอนอยู่ เห็นแพนด้าแดงไหมนอนอยู่ จับอย่างนั้นเลยเหรอโอเขาเห็นโอแล้วเห็นไหมให้เรายิ้มรอยังมีเขี้ยวเขามีเขี้ยวด้วยนะโอมีเขี้ยวเลยนะปิงมีเขี้ยวด้วยปิงมีเขี้ยวด้วยเต็มนะปีโป้หางยาวเลยเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำเล่นกับปิงเต็มเลยไม่เป็นไรโอ้แต่อีครับมูกน้ำไหมนี่มาเร็วหนีแล้วไม่ go โอ้ลิงวิ่งเร็วเลยไม่ใช่นกคาสวารีปะเต่าจมูกหมูเต่าว่ายน้ำไหมเต่าจมูกหมูมาจากจิงโจ้กระโดดยังไงโอ้ดึงกระโดดยังไงนะจิงโจ้ดึงอายุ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 ไอโอดึงขาเขาขาดไปข้างนึงก้าวเดียวก็ถึงสวยไหมสวยเขามีหงอนด้วยนะนกอีมู มาเบียนกอีมูเรียกไหนนกอีมูเร็วมีปากแหลมๆใช่พูดชื่อเขาให้ถูกก่อนอีมูเร็วหมูดิดีใช่ไหมป๊าอุ้มเอาไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะวายสวยๆค่ะ มันร่วงลงเห็นไหมแต่ใบมันไม่มีอ่ะมันไม่มีแล้วเขาก็อาจจะพอผัดใบให้มันหมดเขาจะได้ออกดอกได้ไงถ้าใบมันเยอะดอกก็ไม่มีก็ได้
ดอกไม้ ทำเนียนเหมือนเนียนมาหอมดูสิเจ๊เข้าจมูกแล้ว ไหนเจ๊คะ ฮะใช่ไหมอ๋อchị trảดอกไม้ เจ๊ค่ะ อะไรนะลูกเข้าไหมคนละร้อยคนละร้อย อุ้ย ตาก็จะหลับแล้วโอ้ วิ่งได้ไหมโอ้วิ่งอย่าลงไปไปเจอเพื่อนเนาะวิ่งนักใช่ไหม นี่จะไปหาเพื่อน นี่ไปหาเพื่อนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ๋อุ้ยนี่นี่นี่อ๋อนี่โอ้ลงไม่ฟังĐang khăm khăm cái tàu mà đó bao xẻ มาอุ้มอุ้ยอันนี้ไม่ได้ Ủa hiện u đông tăng mấy เห็น เบื้องตั้งอยู่ไหนตั้งอยู่บนป่าโอ้เขามีลูกด้วยนะหนูเส้นจังชอบทำท่าทางตามอย่างต้นกล้า u đông tăng mấy nhỉ อุ้ยอุ้ย u đông tăng vị trí đông nè Median Median ê มาแล้วเนี่ย Ủa đéo mấy aoไม่เรียนแบบอ๋อไม่เรียนแบบ โอ้นู่นมีชิมแปนซีตัวนึงนู่น เป็นจี นั่งขี้เหรอ